ตอนเสาร์ของวันที่8เดือน10ปี2024เฮาอยู่ที่สี่แยกไฟแดงบ่ฮู้ว่าซื้อเขาเจ้าเอิ้นซื้อเป็นทางการใดๆเนาะแต่ว่าเฮาเอิ้นว่าไฟแดงธนาคาร ICBC เพราะว่าอยู่ใกล้กับธนาคาร ICBC จุดนี้นะมีกองประชุมช่วงนี้เนาะวันที่8ถึง11มาเบิ่งการสัญจรตามเส้นทางลองเบิ่งเนาะว่าเป็นไดเพราะว่าเห็นเพิ่นประกาศว่าจะปิดเส้นทางถนนไกรสอนนับตั้งแต่ประตูไซจนฮอดสี่แยกไฟแดงดงโดกก็เลยมาเบิ่งลองเบิ่งเนาะว่าเป็นไดเนาะสภาพการสัญจรถ้าเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะเส้นทางนี้ก็สิเป็นเส้นทางที่ว่าผู้นำแต่ละประเทศผ่านเพื่อไปที่ห้องประชุมเนาะห้องประชุมลักหาแถวนี้กำลังสร้างตึกใหม่ๆหลายเนาะตามถามโมเนาะเขาจะว่าเป็นตึกของกลุ่มบริษัทของเกาหลีนะกอกเนาะเจมาร์ดเป็นศูนย์ใหญ่ที่กำลังจะเปิดใหม่นะน่าจะเป็นศูนย์การค้านะเบิงเนี่ยเขาเจ้าก็ยังเที่ยวอยู่เนาะว่าเขาเจ้าปิดกับบริปิดได้น่าจะปิดเป็นชั่วโมงที่มีผู้นำผ่านเนาะมีตำรวจย่ามเลยข้าเจ้าหนาจะปิดอีกจักหน่อยเนาะมีตำรวจมาย่ามบรรยากาศตอนเช้าอากาศเย็นๆเนาะพามาเบิ่งไปทางนี้เนาะอันนี้คือว่าเป็นธนาคารค่ำใกล้ๆครับมันประตูไซไปทางนี้แต่ว่าเขาเนาะเธอหนาจะพาไปเบิ่งตอนกลางเว้นเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนพาไปเบิ่งตอนกลางคืนเบิ่งกันต่ออีกจักหน่อยเนาะบรรยากาศงามเศร้าข้างหน้านี่เป็นบ้านน้องบอลเนาะแต่ว่าจุดที่เฮาอยู่ในหมู่ว่าขึ้นบ้านยังไงอยู่นี่น่าจะกำลังสร้างโรงแรมบ่นี่เนาะเห็นอ้อมหัวแล้วก็ติดป้ายแบบนี้นะคิดว่าแมนได้นี่แต่ว่าบ่เห็นแผนผังของอาคารเนาะหรือว่าเป็นป้ายโฆษณาบอกจังใดนี่เพราะว่าที่เขาจะมาติดก็คือเป็นป้ายของโรงแรมโคซี่กับโรงแรมฮิลตันเนาะมันมีบอลอาบน้ำอยู่ทางหลังคาบนโรงแรมโคซี่เนาะใกล้ๆกับน้ำพุนะน่าจะเป็นป้ายโฆษณาเสืออันนี้ก็เปิดใหม่นะกำลังสิเปิดกำลังปรับปรุงสถานที่น่าจะเป็นร้านอาหารเฉพาะว่าเห็นตำรวจหลายฮะเสาโรงแรมเดินไปราคาขึ้นละล้านเรา40 ดอลเนาะ30 กว่าดอล40 ดอลขึ้นละล้านขึ้นไปโมเมนต์50 ดอลเนาะ40 กว่าดอลขึ้นไปแม่ต้องมาเบิกเลย40ไม่ได้มานอน
มาลอง40 กว่าดอล เอามันมีห้างอาหารอยู่สันดาดฟ้า อ๋อ เขาเปิดให้คนขึ้นไปวันศุกร์วันเสาร์ คือสิมีห้องว่างหลายเนาะชักแล้วคนจีน ช่วงนี้มีกองผู้ชุมนะจะมีแต่ผู้นำว่ามาพักยันหวยคนนอกเขาไปปนบ่ เจอแล้วพวกจะน่ายมากไปหาคน แต่จนนายหรือจังไดกับโบถามเบิ่ง บอกว่าซื้อได้เบาเดาไปซื้อ ที่ลองโทรถามพวกจะคนไว้รอบนอนเป็นยังไงต่างคำประทานของไทยยังเอา แน่นเลยไปรีวิวเนาะ เกรดบอลจีน ตัวนี้ได้ อ่ะ ใหญ่เนาะ จีนอีกถึงเกาหลีเศร้าไปพัน ทราบปลาย สิบ ไห ไป ม พัน ตัวนี้ก็เราเห็นเนาะ กำลังเห็นเราสั่งไม้ติ๊กๆโรงแรมเนี่ย เขาพวกเพื่อนนั่นชวนตัวนี่เขาเจ้าคล้ายแล้วก็ใหญ่นี้มันเขาปลูกของแฮมปลูกยังไงแล้วก็ปลูกหลายสันเนาะ เขาเป็นเชิญซ้ำใหญ่หรือสีใหญ่สีใหญ่เนาะสีใหญ่พ่นเข้ม ตัวเดียวไปอันนี้ถึงไปเดียวอันแปดทั้งไอเด็กเนี่ยวะ ตั้งไปเต็มตำรวจออกเฮ็ดเบียกไล่ส่งนี่ วันยังมันประมาณว่า วันนี้วันผ่าน เข้ามาที่ใดแต่เมื่อนั้นก็มาวันประหารออกจากบนวันประหารที่สิบ ถอด เจ็ ผิ ด ดกันเนาะ โอ้มันกลัวเลยมันนี่วันที่ยังมัน เศร้าเก่า มันได้12 มื้อเลย ไวปะ คนมาหอดวันที่10คนมาหอดวันที่17 12 มื้อเลยมาหอดชื่อว่าเพิ่นเจ็บเพราะเวลารถผู้นับมาเลยตำรวจอำนวยความสะดวกให้กักรถไว้ตามทางหอนต่าง นี่เพิ่นน่ะผู้ใหญ่ไปเลยหยุดบ่ได้เนาะต้องไปตลอด ติดแต่อยู่หันรถมาเด็กบ่ติดเนาะ ๆก็จะกักรถไว้เด้ ก็จะกักรถไว้มันรถบนลายไปมาอะไรได้ข้างหลังอ่ะเขาสิได้จอดได้นี่ เป็นจอด จอดเป็นเงินรถผู้นำไปก่อนเนาะ ได้จอดแทนเข้าแลนด์ไว้ ไปไสเลย ไปที่พักบ่จะพักอยู่โรงแรมเลยเนาะหรือจังไดธรรมดาพักอยู่โรงแรมนั่นเลยเนาะ อ่า ได้มากเลยนะ บอลน่ะเป็นยังไงบอลก็จะปลุกเคลื่อนตอนให้เฮ็ดหยังตอนประชุมบ่ ฮะ เพื่อนแล้วแคบของเพื่อนหลังใหญ่ๆอย่าปลุกตอนนั้นก็จะเห็นหยังก็เขาขายเบิดหรือบ่เอาปีใดปี 2000ว่าก็จะวันปลุกเคลื่อนให้พวกต่างประเทศมาชุมมาหยังมาพักกันตอนนั้นเองเขาขายเบิดเลย
ผู้นำแต่ละประเทศก็มาประชุมเนี่ย เป็นหม้อวะหรือว่าเป็นบนจอดรถ เป็นหม้อ หม้อ ช้อปปิ้งหม้อแล้วนี่อันนี้ก็จะเอาสั่งไม้บน โอ้ ขึ้นรถ ก็ เม จะ ล์ ก็จะเช็ดค อ รั ยู่ ว นี่แล้วอยู่นี่นะไก่ชิ้นแล้วถามเขาว่าเป็นตึกของโคราชกรุ๊ปนี่นะ อ๋อสิเป็นเห็ดเป็นหม้อเป็นยังไง เห็นเป็นหม้อ จิกรวยเนาะพวกนี้เนาะ ของมันเจมาของกอกๆนี่แหละ แต่ว่าเป็นแบบเป็นใหญ่เลยนะอยู่นี่นะเป็นศูนย์ใหญ่อาจสิคล้ายๆบิ๊กซียูไอเทค หมูยอง น้ำพุกับเปิดเตเว่นขนาดเนาะ หมูยอง เขากลับมา7 โมงหมดน่ะเมื่อวานนี่ปิด โอ้ปิดไว้แต่ว่ามาสิมาลิดน้ำพุเนี่ยกลางรถไปบ่นี่ยัวเต็มมาเนี่ย ขี่รถนั่นนี่แหละมันกอกๆนี่แหละ ก็มันผสมมั้ง กำมือกอกๆนี่นะหล่อนี่นะขี่รถนั่นแท็กซี่เวียดนามมาแสนหาก็ว่าแพง เวียดนามตัวสีเขียวอันปะ มากำมือเขา แซงกันปะ เขาโทรกอกๆนี่ให้ ก็เท่าไรปะนี่ 88,000ถ้าเป็นตัวนี้กันคือกันแพงคือกันแสนปลายคือกัน ประมาณจะกิโล จังวะตั้งแต่ ประมาณจะกิโลเมตรแต่ไซส์เขาจะแต่ฮอดพัก วันพัก ฮอดบอกหมอลอย10 เตียง เขากระบวนเขามาบ่ หึ เขามาบนรถมันนี่ รถ เขามาบนรถตัวนั้นตั้งแต่วันพักเขามาบนรถเขี่ยมือนั่นเด้ โอ้ฮอดคุณวะโอ้ไกลเติบ แสนหาเคยขี่รถเวียดนามแท็กซี่มันก็เมื่อขี่3 รอบกอกๆนั้น 88,000ก็เงินกันทุกหนึ่งเนาะมันบ่บอกราคาน่ะเดียว ในแอปเนาะ แอปเขาใส่แอปใหม่มันบ่บอกตอนเขามาปีแล้วเขาใส่ตลอดใส่มันบอกราคามันคือบ่แพงขี่รถนั้น3 ล้อขี่หยังก็เจ้าว่าออนไลน์บ่เลยบ่ เอามาถึงทางที่นี่ ถึงทางลง เจ้าก็เฮ็ดตึกใหม่หลายอย่างนะ หลาย เก่าเนี่ยยังกระทบถึงหมดเลย ตอนเช้าๆเจ้าทว่าจำพักแค่ไกลๆเพราะงั้นเจ้าย่างเลาะทายบรรยากาศตอนเช้าอากาศเย็นๆผามันงามเด้แถวนี้นะ GDP FC 2นั่นนะก็เจ้าอยู่ต่างประเทศส่วนหนึ่งมักเบิ่งกันนะมักเบิ่งประเทศลาวมักเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเบิ่งการพัฒนาแต่ทายวิถีชีวิตก็เจ้า สวรรค์เนาะเขาจะโบกแกนเพื่อนเนาะถ้าซื้อที่รถเสา มันแค่ไหน มันไปซ้อนหน่อยซ้อน แค่เพื่อนเขา เจ้า ตลาดเด่น เขาเจ้าโบน่ะ ตลาด เจ้าท่าซีเขาเจ้าท่าซีใหม่เขาจะน่าเนาะเขาก็จะเอาไว้ ท่านมันจะสอน นี่ก็ว่าแพงมาก
เย็นพอดีคนมาหลายนะมาสำนีนะ บ้านเฮานี่มันซีมันเสามันอันนั้นไว้มันเป็นยังไงเป็นน้ำซีบ่หรือว่าเป็นน้ำอากาศมันซีบนท่าในวัดนี่ยังคือว่าเหลืองมันงามตุนเนาะคือซีบ่สูงบ่เสา อ๋อ บัญชีน้ำเพื่อนน้ำยังคือว่าเก่าไว้ เป็นเพิ่นมันท่าบ่ จังว่า ครูบาท่าเรื่อย จังว่านี่มันจะบ่ท่าดิคือวัดคือยังซิมมันขึ้นสูงมันจะขึ้นได้มันบ่ว่าบ้านเฮาเบิ่งงามได้ก็คือว่างามอยู่สียังใสดีในวัด ถนนยังไงถนนฝั่งงมถนนฝั่งงมได้นี่ ถ้าเฮือนคือว่าเก่าไว้สีเป็นน้ำว่าเขาเจ้าซื้อสีราคาบ่สูงบ่ ขึ้นกับคุณภาพสีวะมาผักแถวเข้มของไก่ตลาดอย่างเราสบาย เอาก่อนมาฝากอยู่อันนั้นนะโรงแรมมีจังไงใกล้ๆประตูโค้งจีนนะ อ๋อนี่ดิประตูคุ้งจีน นี่ปะนี่ เดี๋ยวเบิ่ง เราถ่ายวิดีโอแถวนี่ไอเอฟซีเบิ่ง เท่าไร700,000ป่ายโอ้ยเข้าไปแล้วห้องนั้น หน่อยปะ น้อยเสื้อหันเต็มเลยมุ้ยหดหีบ3 อัน เด้น หีบ3 อัน จีน มุ้ยหดบอลไหว3-4 อัน จอดยังไง มือเช้ามาน่ะมันตกเกือบเป็นทับตีนเลยซิ่งอ่ะอาเงินพัดเขียวช่วยหนา